คนนิจิวะค่ะมินาซังยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นกระต่ายโฮมรูมนะคะそれは何ですかこれこれは唐辛子です唐辛子です唐辛子ですこれは唐辛子ですพริกนะคะเพื่อนๆพริกในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโทคาราชินะคะเก็บพริกนะคะก่อนที่พายุจะเข้านะคะพายุมันจะพัดพริกเราไปงั้นเราต้องมาเก็บพริกก่อนนะคะบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ